มาส่งกันต้องเซ็งค่ะวิดีโอของนายคาเดมา10สัปดาห์นี้หายโหมลนที่ใน Microsoft Excel นะครับหายโหมลนใน Microsoft Excel ในเขาขาดแต่หันมีไว้อยู่3โยค่ะ 1. File Level Security 2. Workbook Level Security 3. Worksheet Level Security ในแต่ละหันมีไว้3โยค่ะไฟล์ security อันว่าในฝ่ายเข้าขาต้องสิ่งทั้งหมดข้อมูลอันมีในฝ่ายเข้าเช่นนั้นเข้าขาเดเฮ็ดไหลลองลมอย่าไปให้สิก็มาหมดมีไหลมา edit ไหลข้อมูลเข้าอันมีไว้อยู่ในฝ่ายนั่นในเขา workbook security อันว่าในซ้ำ workbook level security อันว่าในซ้ำเป็นฝ่ายโหมลมเฮกังลอง workbook เข้าขาเมื่อนำที่ในฝ่ายอันมีในวอลโปอันมีในฝ่ายนั่นในเขา Worksheet Level Security อันว่าในซ้ำ Worksheet เท่าคาอันมีอยู่ในฝ่ายนั่นอันเลยอันนั่นเท่าคาอย่าไปหามุนเม่อะไรเมื่อนับในล็อกเซลเขาอันเท่าคาเฮ็ดไว้อันเท่าคาเฮ็ดทำไว้ล็อกเซลนั่นอย่าไปหาสิก็มาข้อมูลเม่อะไรในเขากำในเท่าคาอ่อนกันมารับได้ลองว่า File Level Securityไฟล์ Level Security ในเมื่อเดซ่าเข้าขาเปิดมาไฟล์นั่นมันเดมีลองผมลมเลยเข้าขามาเฮ็ดลองผมลมมันไหมครับไฟล์ Security ในเข้าขาเดได้มาเฮ็ดจังเหือนี่ซื้อมันหนังว่าไฟล์เข้าขาในเข้าขาซิมไว้ยาวกำในเข้าขามาเปิดมาจากไหนไฟล์เข้าซ้ำสังเกตว่าเข้าใครใส่พาสเวิร์ดมันเห็นลองผมลมไว้ฝ่ายอันไหนก็ไหนซึ้งเขาก็มาดีฝ่ายเสียแล้วก็มาดีinfo ย่อเนี่ยมาดีอันว่า protect workbook อันว่านะครับที่ protect workbook ในซึ้งเขาก็มาเลือกอันว่า encrypt with password นะครับก็แปลว่าตาดีเพราะว่าเขาเข้ามาใส่ encrypt with password ดีในว่าในซึ้งตาดีว่าสิก็เข้ามาเปิดไฟล์เขานั่นมันจะได้ใส่พาสเวิร์ดหมายลับมันเสียเขามันจะไปเปิดได้ในเขาเพราะว่ามันมาใส่พาสเวิร์ดมันหนุนมาเพราะในเสียงฝ่ายอันนั้นมันจะมาเปิดได้นะครับเพราะนั้นที่ในตัวอย่างมันเขาขาดมาใส่ด้วยเนี่ยมาติดปัน encrypt with password นะครับเพราะนั้นซึ่งที่ในเขาขาดได้ใส่ปัน password อันเขาขาหมายต้องไรอันเขาขาต้องไรในเขานั่นนะครับที่ในสังเกตว่าเขาคำจ้องไรพวกในเสียงฝ่ายเขานั้นมันเตะอ่ำจางปืดได้นะครับเพราะนั้นหนึ่งมันเตะจ้องไรในเสียงเขาก็ใส่วันหมายอันเขาขาเตะจ้องไรมันหนังว่าหมายนับนั้นคือย่อก็อันนั้นหมายวันเกิดเขาหลายว่าเช่นไหนเนี่ยเขาก็ใส่โอมโลอะไรอยู่ครับที่ในนั้นมีมั่งมันว่าใครใส่ลายตัวก็ไรมีมั่งมันเพราะนั้นที่ในเขาคำว่าใส่ลายตัวก็ไรนะตัวอย่างมันขัดเสาไว้ว่า1 2 3 4 5 6ในขณะเรียกที่กันโอเคมันจะย้อนมาแทงอันหนึ่ง we enter password นะครับเดี๋ยวเราใส่ขึ้นให้มันเหมือนขึ้นอันเมื่อกี้1 2 3 4 5 6นะครับตัวอย่างมันสังเกตว่าเข้าคาดีใครเฮ็ดดีแน่ของเสาเก่าสังเกตว่าใครให้มีลงของลงของเสาเก่าในแต่ก็ password นั่นเนี่ยอย่าไปใส่อันเปิดเดย์หมายต้องอะไรง่ายๆนั่นนะครับโอเคที่ในมันเดย์ว่า this action restricts your ability to work with others at the same time นี่ครับเนาะ you want to continue นี่ครับเพราะนั้นเขาก็มาเช็คโอเคครับเนาะที่ในมันเดย์ว่า protect workbook นี่ครับนะ a password is required to open this workbook มันเดย์ออกมาสื่อว่าจะไหนสังเกตว่าที่เปิด workbook อันไหนในซึ่งที่เปิดไฟล์อันไหนในซึ่งโหลมีพาสเวิร์ดมันสีส่งไปเปิดไลน์นะครับมันแปลว่านะเพราะนั้นที่ในเขาขามาปิกไว้เซฟให้กัมเนาะเซฟแล้วก็เอาขึ้นมาปิกกัมในเขาขามาเปิดอัน Excel ขึ้นมาเปิดอันไฟล์นะเขาเห็นเหมือนกันนั่นนะครับมันเดี๋ยวย้อนพาสเวิร์ดแต่เดี๋ยวเปิดอันได้นะครับเพราะนั้นเขาก็จะได้ขึ้นใส่วันพาสเวิร์ดให้มันเหมือนแมนครับเพราะว่ามันหมานแม่นในเสียงมันเดะเปิดปันนะครับ
แล้วก็ติ๊กมันโอเคนะครับเนาะกำในเขาขาดมาลาดเรื่องรองว่า workbook security นี่ฮะ workbook security อันว่าในซ้ำมันให้ห้ามเลยอย่าไปให้สิก็เข้ามามุนแม่มันหนังว่าในพวกเขาจะไหนกันเนาะอย่าไปให้สิก็เข้ามามุนแม่อะไรมันหนึ่งว่าเขาเต็งไรกลิ่นหนึ่งว่าชิ้นนั่นในสิ่งหมดเป็นว่าเทียมมาว่าเย้าก็ลายซื้อว่ามุกออกก็ปีค่ายออกดีมันว่าเสือสีกาลามันว่ารับมันว่าจะไหนมันเดี๋ยวมาเฮ็ดไรเนี่ยเขาก็การมือเหลียวในสังเกตว่าเขาเต็งไรกลิ่นเสียตัวที่เนี่ยก็พวกชิ้นอันนี้เขาขาหมดอะไรครับก็นั่นแหละหนึ่งมันเดี๋ยวมีลองรวมพวกชิ้นอันนี้ในซื้อเขาก็ได้ใส่ตัว workbook security ได้ไปอันที่ห้ามลอง workbook นั่นเนี่ยเขาเพราะนั้นที่นั่นในเขาขาดเดี๋ยวมาอยู่ในซื้อเขาก็มาดีreview tab ในซื้อมาใส่บนว่า protect workbook นะครับ protect workbook ไปยาวก็เขาก็ใส่บน password มันค่ะใส่บน password มันนะpassword ในเหมือนกันตั้งอันเข้าคาเปิดไว้ open password หรือใครนั่นก็เลย password อันเป็นไฟล์ใน security นั่นก็เลยอันนี้เป็นของของมันก้อยมันเหมือนว่าดีในคันที่มาใส่ตัวอย่างง่ายๆว่า1 2 3ในเขาเยอะได้โอเคทำได้ขึ้นเตรียมใส่เทียงให้มันเหมือนกันครับ1 2 3แล้วก็ติ๊กเป็นโอเคเพราะนั้นซึ่งไฟล์ที่ในอันเป็น worksheet ที่ในเขาขามาติ๊ก right click ด้วยอะไรอันเป็นที่ใน insert waterly name or copy ว่าแทบกะละ hide and hide ที่ในมันเดอัน select ได้แล้วนะครับหวังว่ามันล็อกกับเป็ดเย้าเนี่ยครับมันล็อกอ่ะอย่าไปให้สิก็มันที่ห้ามไว้ว่าอย่าไปให้สิก็มาแถมมาหมดมาหลายซื้อฝ่ายเฮาลิสต์เฮาซื้อไหนเนี่ยเขาคือกับว่ามันมาเตรียมใส่ข้อมูลนั้นมันได้ละเอียดคือกับว่าสังเกตว่ามันได้มาหมดเป็ดรับเป็ดซื้อไหนใน worksheet ซื้อไหนเนี่ยได้มันได้อันไรนะครับกำในแทงอันนึงซ้ำเทียงอันนึงซ้ำเซลล์อันเขาขาหมายไว้อันเขาขาเซลล์ไว้ดีเนอร์ในล็อกเซลล์จะไหนอย่าไปหาสิก็เข้ามามุนไม่ไรอย่าไปหาสิก็เข้ามายาเก่าไรมาเพิ่มแถมไรข้อมูลเขาบนไหนซื้อเขาขาใส่ตื้อเป็นว่า worksheet security เลยแบบนี้ก็เลยนะครับเนาะมันหนังว่าที่เหลียวเนี่ยขาเปิดไว้ยับที่นั่นในเขาขาใครแถมสั่งในก็แถมไรครับข้อมูลมันก็กล่าวว่าสังเกตว่าเขาขามาล็อกแบบในล็อกเซมันล็อกแบบworksheet security บนไหนซื้อ มันเดอันเฮ็ดไรนี่เขาก็กล่าวว่าอันตั้งสุดเมืองไปกว่านั้นเขาก็มาเด็ก select เอายินเขาติดล็อกนั่นเนาะ select เอาส่วนไหนเสร็จแล้วก็มาดีโฮมกำหนึ่งเนาะมาดีห้องใดแล้วห้อง Windows เนี่ยมาดี protection มาดี protection เนี่ยเอามาออกแอดหมายอันว่าล็อกแอดนั่นเสร็จที่โอเคกำเนาะพยายามสั่งไปมาดีreview tab เนี่ยแล้วก็ protect sheet นะครับ protect sheet เนี่ยในสิ่งที่ในเขาขาดล็อกอันผ่านตอนใดเนี่ยก็เขาก็มาใส่วันเลือกเอาที่ไหนอะไรนะเพราะนั้นที่เนี่ยขาดใส่ว่า4 5 6ที่ง่ายๆมันเนาะที่โอเคกำไรที่นี่ก็4 5 6ให้มันเหมือนกันแล้วก็ติ๊กเป็นโอเคครับนี่ครับมันเท่ากับสลับว่าดีเนอร์จะได้มันดีมามันไม่ไหลเอาหนึ่งเขานี่ครับเนาะเรียนเท่ากับสลับว่าดีเนอร์สังเกตว่ามันเคยลายช่อนมันว่าเฮ็ดโบมันว่าสิ่งจะได้ไหนอันจะได้มันดีล็อกไว้หมดครับรออันดีแถมเพิ่มแถมข้อมูลจะได้ไหนอันจะได้ไหนก็มันรับแบบหมดแล้วครับเนาะอันไรก็มันดีไรมาซื้อไว้ครับเนาะมันหมายว่ามุนแม่ว่าลายทีมมันว่าเส้นไหนมันดีมาใส่ได้เอาเนี่ยเขาสังเกตว่าเขาขาเคยขึ้นปืดขึ้นเนี่ยก็เขาก็ขึ้นมาเด็กปันอัน protect sheet เสร็จแล้วก็เอามาใส่ขึ้นไว้ password มันเมื่อเขาใส่ไว้นั่นเนี่ยเขาเรียกติ๊กโอเคนะครับพอติ๊กโอเคเอาในเสียงเขากว่าที่ปุ่มในเสียงเขาขาดได้หันเจอในมันเจอตื้อไหลต้องมดเยอะเนี่ยเขาเหมือนกันดังเก่าอันว่าอันเข้าคาลองให้หาไม่ลองinsert ว่าตรีดินเนอร์ worksheet เท่านั้นเนี่ยก็เขาก็มาขึ้นมาเปิดขึ้นดี
อันพอร์ตออกซิดีในขึ้นเนี่ยขึ้นใส่วันพาสเวิร์ดตัวที่ขึ้นเปิดขึ้นนะครับเนาะ1 2 3นะครับนะคือการเข้าคาที่ไรต้องไว้นะครับนะเพราะนั้นจึงเขาคำว่าที่ไรกรีดเสลายขึ้นในก็คำในลายกว่าเยอะในเขาฝ่ายเขาก็มันนั่นหนังเก่าฮะสังเกตว่าเขาคาใครขึ้นเอาออกแบบหมายรับฝ่ายเขาฝ่าย security เขานั่นในก็เขาก็ขึ้นมาดีฝ่ายเสมาขึ้นดี info แล้วก็ขึ้นมาดีในขึ้นเสมาเหลือเอาดี encrypt with password นะครับขึ้นมาใส่แล้วดีในก็อย่าไปใส่ซ้ำในขณะขึ้นมาหมดเหแล้วก็ติ๊กโอเคกันพอคัดติ๊กโอเคเซฟกว่ายาวเนี่ยขึ้นเปิดขึ้นก็ในซื้อมันเดี๋ยวย้อนหมายรับมันยาวในเขาในขณะเอาค่ะวิดีโออันสับเรื่องกว่าอันเกี่ยวกับเราถ่ายผมรวมที่นั่น Microsoft Excel เนี่ยยาวกว่าที่ในเขาหมายสูงค่ะ